วัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีเป็นขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับขวดไซส์กลางนะครับผมบรรจุภัณฑ์สี่เหลี่ยมนะครับผมซึ่งไม่ได้ใช้แล้วทีนี้ผมจะตัดเป็นทำเป็นเหมือนแปลงสำหรับเพาะต้นกล้าอ่อนๆนะครับผมทำเป็นลักษณะแปลงถาดนะครับผมก็คือนำกลับมาใช้อีกครับผมดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับ